สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องแท็กติกในหมากรุกสากลนะครับแท็กติกหรือยุทธวิธีนั้นหมายถึงแผนระยะสั้นซึ่งสามารถเอาเปรียบคู่ต่อสู้ได้ทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเราจะเป็นต่อหรือเป็นรองถ้าเกิดเราเป็นต่อก็อาจจะสามารถชนะได้ทันทีหรือถ้าเราเป็นรองก็อาจจะพลิกเกมกลับมาเท่ากันได้แท็กติกนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในหมากรุกสากลเพราะฉะนั้นเราควรจึงต้องศึกษาไว้นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง4อย่างแท็กติก4อย่างนะครับซึ่งได้แก่การคร่อมการกดการเสียบบาร์บีคิวแล้วก็การขังตัวหมากนะครับวันนี้เรามาดูการกดก่อนแล้วกันในตำแหน่งนี้จะเห็นได้ว่าขาวเป็นรองนะครับขาวกำลังหาเสมออยู่เพราะว่าเรือดำเก่งกว่าม้าในตำแหน่งนี้ฝ่ายขาวเดินก่อนขาวสามารถหาเสมอโดยใช้แท็กติกเรียกว่าการคร่อมการคร่อมคืออะไรการคร่อมก็คือการเลือกกินตัวหมากคู่ต่อสู้2ตัวพร้อมกันโดยที่เขาเดินได้ตาเดียวเขาหนีพร้อมกัน2ตัวไม่ได้นะครับในตำแหน่งนี้ขาวสามารถหาเสมอด้วยการเดินม้าไป D6 ค่อม2ตัวนี้นะครับหรือเรียกว่ารุกกินเรือนั่นเองดำไม่สามารถหนีคิงกับเรือพร้อมกันได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าดำจะเดินอะไรก็จะโดนกินเรือนะครับในตำแหน่งเดิมถ้าเกิดฝ่ายดำเดินก่อนดำสามารถชนะด้วยการเดินเรือมา 4-5 รุกกินม้านะครับไม่ว่าเขาจะเดินไปตาไหนดำก็จะกินทันทีแล้วดำก็จะชนะด้วยการใช้คิงกับเรือถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าคิงกับเรือลุกโจรยังไงก็แวะไปดูคลิปวิธีลุกโจรด้วยคิงกับเรือได้นะครับทีนี้มาดูการคร่อมในตำแหน่งนี้หมากขาวหาเสมอได้โดยการคร่อม E4 โจมตีบิชอปกับม้าพร้อมกันดามต้องเสียตัวใดตัวหนึ่งแล้วแน่นอนไม่สามารถลุกโจรได้นะครับเพราะตัวไม่พอต่อมาดูแท็กติกที่2การกดก็จะประกอบด้วย3อย่างมีองค์ประกอบ3อย่างได้แก่ตัวกดตัวถูกกดแล้วก็เป้าหมายนะครับถ้าเป้าหมายเป็นคิงตัวถูกกดก็จะไม่สามารถขยับได้เพราะว่าถ้าเกิดขยับไปก็จะถูกกินคิงในตำแหน่งนี้ขาวชนะแน่นอนเพราะว่าม้าหนีไม่ได้แล้วตาต่อไปก็จะกินม้านะครับตำแหน่งต่อไปในตำแหน่งนี้
จะเห็นได้ว่าม้าดำถูกกดอยู่ แต่ม้าดำถูกผูกด้วย2ตัวเบี้ยกับควีนเพราะฉะนั้นเทคนิคอย่างหนึ่งเมื่อเราเห็นการกดคือให้โจมตีตัวถูกกดซึ่งก็คือม้าขาวเอาเปรียบทันทีโดยการเดินเบี้ยไป e5 นะครับคราวนี้ดำอยากจะหนีม้าแต่ถ้าหนีก็จะเสียควีนนี่คือตัวอย่างของการกดในตำแหน่งต่อไปจะพูดถึงเรื่องการเสียบบาร์บีคิวก็คือคล้ายๆการกดนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นการกดแบบถอยหลังไม่ใช่สิตัวจะหมายถึงว่าตัวหมากที่มีค่ามากกว่าอยู่ด้านหน้านะครับในตำแหน่งนี้ถ้าเกิดขาวสามารถเอาบิชอปมาวางตรงนี้ก็จะเป็นการกดแบบปกติดำก็จะสามารถเดินคิงมาผูกได้ถ้าเกิดบิชอปขาวอยู่ตรงช่องสีเหลืองดำก็จะเอาคิงเข้ามาผูกได้แต่การกดแบบเสียบบาร์บีคิวแบบนี้นะครับเรียกว่าเสียบบาร์บีคิวอันนี้สีเขียวคือไม้บาร์บีคิวแล้วก็นี่คือบาร์บีคิวขาวดำผูกม้าไม่ได้ขาวชนะทันทีเพราะว่าดำหนีคิงก็กินม้าเลยนี่คือแท็กติกแบบเสียบบาร์บีคิวนะครับในตำแหน่งต่อไปในตำแหน่งนี้ตาสีดำเดินดำสามารถเป็นต่อถึงชนะโดยการเดินเรือไป b2 เสียบบาร์บีคิวทางนี้นะครับขาวก็ต้องเสียบิชอปตัวนี้ทันทีเพราะว่าไม่ว่าควีนจะขยับไปตามไหนก็ไม่สามารถผูกบิชอปได้นะครับเช่นเดินมานี่ก็กินกินแล้วแท็กติกอันสุดท้ายก็คือการขังตัวหมากในตำแหน่งนี้ตาหมากดำเดินหมากดำสามารถเอาเปรียบด้วยการเดินแต้ม b5 โจมตีบิชอปตัวนี้ขาวถอยบิชอปมา b3 แล้วดำก็เดิน c4 นี่บิชอปไม่มีทางหนีนะครับตายสนิทนี่คือการขังตัวหมากและตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งนี้หมากขาวเดินก่อนถ้าตำแหน่งนี้เป็นหมากดำเดินดำจะสามารถเสมอได้โดยการหนีม้ากลับไปรวมกลุ่มกับคิงนะครับแล้วขาวก็จะไม่มีทางต้อนม้าได้เลยหากดำหนีถูกแต่เผอิญว่าตำแหน่งนี้ขาวเดินก่อนขาวสามารถชนะได้โดยเดินบิชอป e4 ขังม้าให้จำลักษณะแบบนี้ไว้ให้ดีม้ากับบิชอปห่างกัน2ช่องม้าบิชอปจะคุมตาม้าได้ดีเลยในลักษณะแบบนี้เพราะว่าม้าถูกคุมหมดเลยแล้วตาต่อไปก็จะเดินคิงมากินนะครับขาวก็สามารถชนะด้วยการใช้ม้ากับบิชอปลูกจนคิงดำนะครับก็
นี่คือตัวอย่างแทคติกเบื้องต้นในหมากรุกสากลนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับขอลาไปก่อนไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ